ไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ไต้ฝุ่นฮากิบิสนะคะซึ่งตอนนี้เองสถานการณ์ก็มีการคาดการณ์กันว่าจะพัดเข้าฝั่งญี่ปุ่นทางด้านตะวันตกและตะวันออกของประเทศในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยรายละเอียดนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ประกาศเตือนภัยไต้ฝุ่นหมายเลข 19 หรือไต้ฝุ่นฮากิบิสค่ะคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นะคะจะพัดเข้าฝั่งญี่ปุ่นทางด้านตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเคลื่อนผ่านหมู่เกาะโองาซาวาระมุ่งหน้าไปยังภูมิภาคคันโตทางตะวันออกของเกาะฮอนชูซึ่งประกอบไปด้วย8จังหวัดรวมถึงกรุงโตเกียวด้วยนะคะในคืนวันเสาร์นี้และในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่13ตุลาคมคาดการณ์ว่ากระแสลมในวันที่พายุถึงฝั่งคันโตจะมีความเร็วสูงสุด216กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถลงการล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นระบุว่าพายุลูกนี้มีความรุนแรงน่าจะพอๆกับไต้ฝุ่นคาโนกาวะเมื่อปี 1958 ซึ่งครั้งนั้นมีรายงานผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,200 รายโดยคาดการณ์ว่าฝนน่าจะตกแรงมากจนน่าจะต้องประกาศเตือนภัยฝนตกหนักพิเศษในพื้นที่ที่ไต้ฝุ่นเคลื่อนผ่านค่ะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้จะไปสอดคล้องกับทางนายยาสุชิคาจิฮาระนะครับเจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นที่บอกว่ามีความเป็นไปได้ครับว่าจะเกิดฝนตกหนักที่สุดเป็นประวัติการณ์ทั่วภูมิภาคคันโตไต้ฝุ่นฮากิบิสจะมีความรุนแรงใกล้เคียงกับไต้ฝุ่นลูกหนึ่งอย่างที่คุณนุ่นบอกไปตอนปี 2501 นะครับที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,200 คนทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเตรียมประกาศคำเตือนฉุกเฉินฝนตกหนักคลื่นซัดฝั่งตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของเกาะฮอนชูทางตะวันออกของญี่ปุ่นตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าฝนจะตกหนักตั้งแต่วันศุกร์ไปจนถึงวันอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มนะครับส่วนเรื่องของการเดินทางสายการบินในญี่ปุ่นก็จะมีการยกเลิกเที่ยวบินโดยสารมากกว่า 1,200 เที่ยวบินในวันเสาร์เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไต้ฝุ่นฮากิบิสนะครับอย่างเช่นสายการบินเจแปนแอร์ไลน์จะยกเลิกเที่ยวบิน513เที่ยวบินส่วนการขนส่งทางบกครับบรรดาบริษัทขนส่งในญี่ปุ่นก็เตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับผู้ประกอบการรถไฟแถลงการว่าจะมีการยกเลิกรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นระหว่างกรุงโตเกียวแล้วก็นาโกย่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันเสาร์รวมไปถึงเส้นทางระหว่างเมืองนาโกย่าชินโอซาก้าแล้วก็ชินโอซาก้ากลับมาที่โอโคยาม่าด้วยนะครับค่ะซึ่งมีรายงานนะคะว่าล่าสุดเองประชาชนจำนวนมากแห่กักตุนอาหารและสิ่งของจำเป็นแล้วนะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดชิบะเองยังอยู่ในระหว่างการฟื้นตัวจากพายุไต้ฝุ่นที่เพิ่งพัดถล่มสร้างความเสียหายไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็กลายเป็นว่าต้องมาเตรียมพร้อมรับมือซ้ำอีกเนี่ยนะคะขณะที่เพจ Facebook สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะได้ประกาศว่าขอประกาศเตือนคนไทยดังนี้หนึ่งเลยคือช่วงนี้เนี่ยที่มีพายุฝนตกหนักลมกระโชกแรงหลีกเลี่ยงการออกจากเคหสถานนะคะและขอให้ตรวจสอบความแข็งแรงของประตูหน้าต่างเตรียมอาหารและน้ำสำหรับ3วันไฟฉายและสิ่งของจำเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉิน2เลยคือบริษัทเดินรถไฟรถทัวร์และสายการบินต่างๆเริ่มประกาศแจ้งหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวระหว่างวันที่12 ถึง 13 ตุลาคมนี้นะคะนอกจากนั้นเองรถไฟหลายสายในโตเกียวและชินคันเซ็นก็ประกาศหยุดวิ่งหรือลดจำนวนลงตั้งแต่ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหลายสายการบินก็ทยอยประกาศยกเลิกเที่ยวบินตั้งแต่ช่วงสายๆของวันพรุ่งนี้ค่ะใช่ครับแล้วถ้าพายุผ่านพ้นไปให้ตรวจสอบเส้นทางการเดินทางจุดหมายปลายทางที่จะไปด้วยเนื่องจากว่าถนนอาจจะชำรุดรถไฟอาจจะปิดไม่ให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบทุกอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับค่ะแล้วก็ยังมีเปิดสายให้บริการด้วยนะคะวิสิตเจแปนฮอตไลน์บริการนักท่องเที่ยวที่หมายเลข 810503816 2787 ค่ะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดคุยเพิ่มเติมกับคนไทยที่ไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นนะครับคุณกิฟต์หรือว่าคุณรุจิรัตน์อิชิกาวะนะครับซึ่งคุณกิฟต์เองก็ทำเพจแปลข่าวจากญี่ปุ่นให้คนไทยได้ติดตามกันด้วยสวัสดีครับคุณกิฟต์ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณกิฟต์ตอนนี้คุณกิฟต์อยู่ที่เมืองไหนเขตไหนของญี่ปุ่นแล้วสถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับค่ะปกติกิฟต์อยู่ที่ไซตามะนะคะแต่ว่าวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ชิบุย่าค่ะของโตเกียวค่ะครับตอนนี้ที่ชิบุย่าสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างครับค่ะตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะถ้าเกิดมองข้างหลังนะคะก็คือจะเห็นคนกลางร่มนะคะก็คือฝนตกแล้วก็แต่ไม่ได้ตกแบบตกหนักนะคะคือตกปกติตกแบบกลางร่มเดินธรรมดาค่ะลมยังไม่มาค่ะ
ครับ ค่ะแสดงว่าตอนนี้หลายคนนี่มีการตื่นตระหนกไหมคะ หมายถึงว่าถ้าสังเกตตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ สินค้าเริ่มหายากหรือยังคะคุณกิฟต์คะค่ะก็คือในส่วนของสินค้าในแถวบ้านของกิฟเองเนี่ยนะคะก็คือจะหายเป็นอย่างๆนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะเน้นซื้อพวกขนมปังมาม่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารสดส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยซื้อกันนะคะเพราะเผื่อไฟดับครับค่ะเบื้องต้นตามข้อมูลบอกว่าทิศทางของไต้ฝุ่นเนี่ยนะครับจะเข้ามาทางตะวันตกแล้วก็ตะวันออกของญี่ปุ่น8จังหวัดรวมถึงกรุงโตเกียวจุดที่คุณกิฟต์ยืนอยู่ถือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เสี่ยงหรือเปล่าครับค่ะก็คือเมื่อกี้กิ๊กก็เพิ่งดูล่าสุดเลยนะคะก็เห็นว่ามันก็มีแนวโน้มนะคะค่อนข้างจะสูงที่จะชนในส่วนของแผ่นดินญี่ปุ่นที่จะเป็นคล้ายๆกับใกล้ๆกับโตเกียวนะคะถ้าไม่ใช่ชิซุโอกะก็อาจจะเป็นคานากาวะหรือไม่ก็ชิบะหรือไม่ก็โตเกียวซึ่งถ้าชนแถวๆนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงตามที่เขาคาดการไว้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติดวงดีนะคะเลี้ยวขวาอีกนิดนึงออกทะเลไปอันนั้นก็คือเรียกว่าเราอยู่ทางซ้ายของไต้ฝุ่นก็จะโชคดีก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับช่วงนี้การประกาศเตือนจากทางการญี่ปุ่นเนี่ยเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนคะมีความถี่บ้างหรือเปล่าคะหรือว่าสถานการณ์ยังคือเฝ้าระวังได้อยู่คะอ๋อค่ะคือถี่มากเลยนะคะทีวีญี่ปุ่นนี่คือออกบ่อยมากนะคะแล้วก็อย่างเช่นในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะในมือถือก็จะมีเตือนข่าวมาเรื่อยๆนะคะว่าแบบวันนี้รถไฟคันนั้นหยุดคันนี้หยุดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นแนวนี้มากกว่าค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเตรียมการนะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะทุกคนยังเดินกันตามปกตินะคะการรบบ้างไม่กางรบบ้างค่ะครับในฐานะที่คุณกิฟต์ทำเพจที่แปลข่าวญี่ปุ่นให้กับคนไทยได้ติดตามนะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมาสักพักหนึ่งในการศึกษาต่อมีคำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมไหมฮะเมื่อสักครู่เห็นพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันมีอะไรอยากจะแนะนำคนไทยที่เขาจะไปเที่ยวในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับค่ะก็คือหลักๆนะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่12นะคะทั้งคนไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะคนญี่ปุ่นหรือคนชาติไหนก็ตามนะคะพรุ่งนี้แนะนำว่าอยู่กับบ้านนะคะไม่ควรออกจากบ้านค่ะกิ๊บก็ไม่ออกค่ะพรุ่งนี้ครับค่ะคือโดยเฉพาะกระจกอย่างนี้นะคะถ้าสมมติมาขึ้นฝั่งจริงนะคะเราคิดใน worst case ไว้ก่อนนะคะในกรณี worst case ขึ้นฝั่งจริงๆเนี่ยก็คือแนะนำเลยว่าปิดม่านนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวอยู่โรงแรมนะคะปิดม่านแล้วก็ไม่ต้องอยู่ใกล้กระจกเพราะว่าถ้ามีอะไรปลิวมาเนี่ยกระจกจะแตกก่อนแล้วมันก็จะโดนตัวเราเป็นหลักนะคะค่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือพวกตุนน้ำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าทุกท่านน่าจะซื้อกันหมดแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลานี้นะคะที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของอย่างแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยค่ะแอปดีๆเนี่ยนะคะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้จะเป็นเรื่องที่นั่นนิดนึงคืออย่างกิ๊บใช้นะคะกิ๊บใช้ทั้ง Yahoo ทั้ง Weather News นะคะแล้วก็มีอีกหลายแอปเลยที่แบบของญี่ปุ่นคือดีๆทั้งนั้นแล้วเร็วมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นคนไทยเนี่ยแนะนำดูพวก Twitter นะคะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นจะใช้ Twitter เป็นส่วนใหญ่เขาก็จะมี Twitter ที่เป็นภาษาอังกฤษของแต่ละสายนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดอยากเช็ครถไฟก็คือเซิร์ชเลยนะคะโตเกียวเมโทรใน Twitter ก็มีค่ะเขาก็จะมีผู้ทวีตเด็ดไปอยู่บ่อยๆนะคะเป็นข้อมูลล่าสุดค่ะก็ถือว่ามี Twitter น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวแหละพูดถึงช่วงของเดือนนี้ค่ะคุณกิฟต์คะมันเป็นหน้าท่องเที่ยวของญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าคะและเท่าที่สังเกตในโตเกียวนี่นักท่องเที่ยวเยอะไหมคะตอนนี้ค่ะก็คือจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงมีรักบี้เวิลด์คัพที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะก็คือเราก็นักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่คือพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็ต้องยกเลิกการแข่งขันไปนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าเขาจะไม่มีซ้ำแล้วนะคะก็คือให้คะแนนไปเลยคนละครึ่งนะคะแล้วก็คือมันเป็นหน้าท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่มีไต้ฝุ่นแล้วปกติเนี่ยไต้ฝุ่นเดือนตุลาเนี่ยค่ะจะมาไม่ถึงโตเกียวหรือถ้ามาแล้วก็จะอ่อนกำลังไปชนิดที่แบบไม่ได้แรงอะไรนะคะคือแบบเหมือนหลั่นล้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเพราะว่าน้ำทะเลอุณหภูมิสูงขึ้นมากนะคะที่เขาบอกแล้วก็ทุกอย่างก็คืออากาศแปรปรวนก็น่าจะไม่แน่ใจว่าจากภาวะโลกร้อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็น่าจะมีส่วนค่อนข้างมากคือเมื่อสักครู่กำลังจะถามเลยนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือไม่เคยมีเหตุการณ์ที่รุนแรงเท่าสิ่งที่ทางการเขาประเมินที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะคือถ้าถามว่าไม่เคยมีใช่ไหมคือจริงๆมันเคยมีค่ะในอดีตนะคะสมัยที่เขายังไม่มีการเตือนภัยขนาดนี้สมัยแบบ1958อย่างเงี้ยค่ะที่เขาเปรียบเทียบเขาบอกเลยว่าไต้ฝุ่นอันนี้จะเหมือนกับปี1958นะคะก็คือที่มีผู้เสียชีวิต 1,200 รายอะไรเงี้ยค่ะก็คือตรงนั้นเนี่ย
ถ้าจะบอกก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ยค่ะเขายังไม่มีตลิ่งกั้นที่สูงขนาดนี้ค่ะเขายังไม่มีระบบเตือนภัยที่ดีขนาดนี้ดังนั้นเลยอาจจะมีผู้เสียชีวิตเยอะตอนนี้ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยความรุนแรงเท่ากับลูกนั้นที่มันนานมากแล้วค่ะครับคำถามสุดท้ายนะครับแนะนำคนไทยที่คือเขาจองทัวร์ไปแล้วอาจจะต้องไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้แล้วก็เมื่อสักครู่บอกให้อยู่แต่ด้านในของบ้านพักแล้วถ้าไปเจออุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นสิ่งแรกคนไทยในญี่ปุ่นจะต้องทำอะไรแล้วติดต่อใครยังไงครับค่ะหลักๆนะคะสิ่งแรกเลยนะคะก็คือเมื่อกี้นะคะเห็นทางผู้ประกาศก็ได้บอกไปถึงเรื่องของสถานทูตนะคะสถานทูตก็จะมี Facebook นะคะซึ่งได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับฮอตไลน์สำหรับคนไทยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือติดต่อไปที่เบอร์นั้นแต่สมมุติว่าโทรไม่ติดนะคะโทรไม่ติดจริงแล้วก็คือก็จะโทร110ของญี่ปุ่นก็ได้นะคะก็คือถ้าต้องจำเป็นต้องเรียกรถพยาบาลค่ะ110ครับค่ะก็คือรถพยาบาลเขาเนี่ย7 นาทีเขาก็มาแล้วค่ะก็คืออาจจะเรียกคนญี่ปุ่นแถวนั้นให้คุยแทนก็ได้ค่ะคือให้บอกตำแหน่งให้ถูกอะค่ะเขาก็มาได้นะคะแต่คือขอเลยก็คืออย่าออกคือหลายคนถามมาในเพจค่ะว่าแบบอยากจะออกจังเลยทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเอาอย่างนี้ดูสถานการณ์จริงๆก็น่าจะพอเข้าใจได้ค่ะว่าทำไมไม่ควรออกเลยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณกิฟต์ครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับค่ะก็เป็นเสียงจากคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะคะเบื้องต้นถ้าไปเที่ยวจริงๆนี่มี Twitter ไว้ก่อนถ้าอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะก็คอยเช็คอาจจะดูแฮชแท็กหรือว่าเช็คในส่วนของโตเกียวเมโทรก็เช็ครถไฟได้ใช่ครับรวมไปถึงเมื่อกี้บอกสายด่วนสำหรับเรียกรถโรงพยาบาลนะฮะ110ก็จดหมายเลขนี้เอาไว้ได้นะครับใช่ค่ะมาพูดถึงเที่ยวบินของการบินไทยกันบ้างล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเที่ยวบินแล้วก็ยกเลิกบางส่วนด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันสำหรับผู้ชมท่านใดที่มีแพลนหรือว่าจองไว้แล้วจะไปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะทางนาวาอากาศตรีอานิรุตแสงฤทธิ์ผู้อำนวยการภารกิจพิเศษฝ่ายปฏิบัติการบินบริษัทการบินไทยเปิดเผยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นออกประกาศเตือนประชาชนกรณีพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสซึ่งบอกว่าน่าจะกระทบกับเที่ยวบินที่จะเดินทางไปยังโอซาก้านาโกย่าและโตเกียวนะคะซึ่งเพื่อความปลอดภัยเนี่ยคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาทำการบินดังนี้ไปดูของโอซาก้ากันก่อนนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนในรายละเอียดคุณผู้ชมลองเช็คดูนะคะตั้งแต่วันที่11ก็คือวันนี้ไปแล้วนะคะก็มีวันพรุ่งนี้12ตุลาคม3เที่ยวบินนะคะสำหรับเที่ยวบินที่ยังไม่แจ้งเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอัปเดตกันอีกทีนึงอันนี้คือเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะส่วนของนาโกย่าเองเนี่ยก็จะมีใช่ค่ะมีการปรับเปลี่ยนเวลาเที่ยวบินใหม่นะคะซึ่งในส่วนของวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนเที่ยวบินที่ออกจากนาโกย่า 9 นาฬิกาถึงกรุงเทพในเวลาบ่ายโมงนะคะแล้วก็รายละเอียดเที่ยวบินอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองเช็คดูอีกทีนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดจากทางการบินไทยนะคะก็จะมีทั้งโตเกียวที่สนามบินนาริตะก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาเที่ยวบินใหม่ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงโตเกียวสนามบินฮาเนดะนะคะซึ่งทางการบินไทยเองก็ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารเนี่ยติดตามการปรับเวลาทำการบินของเที่ยวบินอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งจะมีการอำนวยความสะดวกให้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารซึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงการเดินทางได้ภายในวันที่20ตุลาคมนี้นะคะหรือจะสามารถติดต่อไปที่สำนักงานขายของการบินไทยหรือว่า call center ก็ได้023561111ค่ะครับ